ดูใหญ่มากเลย ใช่ มันดูกว้างใหญ่แบบว่าแต่ก่อนมันเป็นปูนครับมันเป็นห้องครัวบล็อกไปมันเป็นบล็อกของมันอยู่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบล็อกเป็นห้องที่แอนก็จะเป็นปูนปิดห้องนอนแขกพอโฟล์เลยอ่ะตอนเนี้ยโคตรไอเดียดีเลยอ่ะจริงมีห้องนี้ด้วยครับพี่วิลลี่ใช่เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงโอ้มี pantry เด็ดมากเพราะว่าผู้หญิงบ้านอื่นเขารีเควสต์ได้แต่บ้านเนี่ยไอเดียดีมาก pantry ฝรั่งเลยอ่ะอย่างเงี้ยต้องมีเป็นไหมนี่เขายังมีคุยใช่ไหมเขายังมีคุยใส่พวกของคือซุปเปอร์มาร์เก็ตจะได้เรียบร้อยไงดีเลยให้เลยเดี๋ยวอยู่ไปสัก2 ปีตรงนี้จะเข้าไม่ได้เป็นห้องเก็บของมันจะแน่นไปหมดด้วยกระเป๋าเดินตาตุ๊กจักตุ๊กตุ๊กตุ๊กกระเป๋าเดินตาตุ๊กจักตุ๊กตุ๊กตุ๊กพี่เอาตาเก็บแล้วแน่นไปห้องนึงแล้วค่ะแน่นเลยนะ